ในยุคนี้นะคะเรามีอุปกรณ์ทันสมัยมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าอุปกรณ์ทันสมัยพวกนี้นะคะสามารถแก้ฮวงจุ้ยได้หรือเปล่าค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Or Diary นะคะวันนี้อย่างที่แกพูดเราจะมาคุยกันเรื่องอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่จะมาแก้ฮวงจุ้ยคือต้องบอกว่าสมัยก่อนนะฮวงจุ้ยมันก็คืออยู่กับธรรมชาติอิงกับธรรมชาติแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่เทคโนโลยีเนี่ยเขาเติบโตแล้วเขาก็มีผลิตภัณฑ์ที่แบบซัพพอร์ตหลายๆอย่างขึ้นมานะคะเดี๋ยวนี้เราจะมาแชร์ให้ฟังว่ามันมีอะไรที่มันจะพอจะแก้ฮวงจุ้ยได้บ้างหรือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้างมาเป็นสวนะคงต้องขอเด็กวัยรุ่นช่วยทีนึงคือต้องบอกว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าฮวงจุ้ยนะคะในหลักของความเป็นจริงก็คือเราจะต้องดูแลเรื่องลมกับน้ำนะคะทิศทางของแสงที่เข้ามานะคะอันนั้นคือฮวงจุ้ยหลายพันปีก่อนนะคะแต่ฮวงจุ้ยเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนทุกๆ10 ปีนะคะเพราะอะไรเพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ก็คือแกนโลกเอียงบ้างเทคโนโลยีเปลี่ยนไปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะไลฟ์สไตล์ของมนุษย์ที่เปลี่ยนไปพี่อ๋อต้องบอกว่าสิ่งที่มีผลกับมนุษย์จริงๆก็คือภูมิอากาศภูมิประเทศแล้วก็ความเชื่อนะคะยกตัวอย่างสมมุติว่าพี่อ๋ออยู่เมืองไทยคนส่วนใหญ่เนี่ยเราไปเอาของฝรั่งมาอย่างเช่นเรามีเครื่องที่ทำให้เกิดความชื้นนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมๆซึ่งจริงๆแล้วพี่อ๋อบอกได้เลยว่าเมื่อ 5-6 ปีก่อนพี่อ๋อก็ใช้แต่ปัจจุบันใช้ไม่ได้แล้วนะคะถ้าเราใช้จะมีผลกับการหายใจของเราทันทีจะทำให้เราป่วยได้นะคะทีนี้ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยชื้นขึ้นด้วยความที่เราไม่เหมือนเมืองนอกนะคะเราก็จะต้องมีเครื่องที่จะระบายแบคทีเรียเชื้อไวรัสหรืออะไรต่างๆนะคะพี่อ๋อก็จะให้เปิดหน้าต่างซึ่งต้องบอกว่านั่นคือสมัยแบบยังไม่มีอะไรนั่นคือวิธีแก้ฮวงจุ้ยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณก็ต้องเป็นภูมิแพ้ต่อไปเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยทำเรียนแบบฝรั่งคือเอาห้องน้ำมาไว้ในห้องนอนนะคะทีนี้ปรากฏว่าพอเทคโนโลยีมันเปลี่ยนปัจจุบันนี้มันก็มีเครื่องที่เราใช้เราฆ่าแบคทีเรียคือเรามีเครื่องที่พอเราเสียบปลั๊กแล้วเราเปิดออโซนมันก็จะฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียทั้งหมดนะคะแล้วก็เราดูดความชื้นออกไปหมดพอมันไม่มีความชื้นเราก็สามารถนอนโดยที่ไม่เป็นภูมิแพ้แล้วใช่คือมันก็จะลดลงแต่ว่าถ้าสมมติว่าเครื่องพวกนี้ด้วยความที่มันยังทำงานมีลิมิตอยู่ถ้าสมมติว่าเครื่องดูดความชื้นใช่ไหมคะถ้าเขาดูดจนเต็มแล้วอ่ะพอน้ำเต็มแล้วก็เทน้ำทิ้งถ้าสมมติว่าเราหลับอยู่แล้วมันเต็มแล้วเราไม่ได้เททิ้งความชื้นที่มันผลิตเรื่อยๆอ่ะมันก็ยังน้อยกว่าที่ไม่มีใช่แต่ว่ามันที่เราพูดคือมันไม่ได้แก้ได้แบบ100%นะคือมันผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ก็สามารถก็คือยังเอาความสุขสบายล่ะถือว่ามีความสุขสบายนะคะแล้วก็อย่างคนที่ชอบตู้ปลาสมัยก่อนเนี่ยพี่อ๋อต้องพูดเลยว่าพี่อ๋อไม่อนุญาตเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันทำให้คนเป็นภูมิแพ้และเป็นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะทีนี้แต่บางคนชอบจริงๆแล้วอยากได้มากนะคะเราก็ตอนนี้เราก็สามารถใช้ได้ถ้าเรามีเครื่องเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกับอีกอันนึงก็คือลักษณะของบ้านทางสามแพร่งนะคะที่ว่าการสะเทือนทำให้คนที่นอนหน้าบ้านทั้งหมดนอนไม่ได้หรือว่าสมอง alert ตลอดเวลาต้องเหนื่อยล้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะตอนนี้มันก็มีเทคโนโลยีตัวใหม่ที่เป็นเขาเรียกว่าเสาใต้ดินใช่ไหมที่เวลาเรากดเสาลงไปมันจะเป็นเสาชนิดใหม่ที่ทำให้มันที่รองรับได้ดีมากๆนะคะจนทำให้แรงสั่นสะเทือนเนี่ยมาถึงเราน้อยมากๆจนสภาวะร่างกายเราไม่รู้นะคะมันก็จะดีขึ้นในส่วนตรงนี้นะคะอีกอันนึงก็คืออย่างสมัยก่อนเนี่ยเผื่อบอกได้เลยว่าคนงานเนี่ยจะอยู่ข้างหลังบ้านไม่ได้เลยเพราะถ้าคนงานไปอยู่หลังบ้านเนี่ยกินหัวเจ้านายก็คือกินหัวเจ้านายหรือไม่ก็เราต้องงอเขาจนกลายเป็นเขาเป็นนายเราด้วยซ้ำนะคะแต่ถ้าเราให้เขาอยู่หน้าบ้านเนี่ยเขามาอยู่หน้าบ้านเนี่ยหมายถึงว่าเขาจะทำงานให้เราดีนะคะแล้วก็ต้องอยู่ที่เราปฏิบัติตัวกับเขาด้วยนะคะแต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบางทีมาอยู่ข้างๆก็ได้การต่อเติมบ้านให้มาอยู่ข้างๆก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเปลี่ยนไปเพราะว่าตำแหน่งมันลักษณะของการทำงานของคนเดี๋ยวนี้ก็ไม่เหมือนเดิมสมัยก่อนเนี่ยเหมือนท่าในเรือนเบี้ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยฮวงจุ้ยของการวางพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่อ๋อรู้เลยแล้วก็เห็นว่าตอนนี้เป็นนะคะแล้วก็เพิ่งเห็นต้องพูดว่าเพิ่งเห็นด้วยคือจริงๆตั้งแต่น้องนนท์พูดว่า LED นู่นนั่นนี่พี่อ๋อก็ยังเห็นเอฟเฟกต์ของสิ่งเหล่านั้นกับมนุษย์ยังเห็นแต่ต้องบอกว่าตอนนี้ที่เห็นชัดคือคอมพิวเตอร์
ทีวียังเป็นนะคะแต่คอมพิวเตอร์ไม่เป็นแล้ว ก็คือพี่อ๋อเห็นเลยว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ได้กระจายคลื่นพลังงานออกมาที่จะมาทำร้ายเราแล้ว ดังนั้นในบางขณะอย่างเช่น iPad iPhone อาจจะวางไว้ปลายเตียงได้นะคะอันนี้ก็อาจจะไม่เสีย ทีวีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะวางตู้ทีวีอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้มันมีแบบที่มาทำในห้องนอนที่แบบ movable ที่แบบทีวีคือขาทีวีแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมาคือก่อนถ้าคุณนอนอยู่แล้วคุณเลื่อนลงมาก็เป็นทีวีอยู่ปลายเตียงใช่ไหมคะแต่พอคุณจะนอนคุณก็ดันกลับขึ้นไปข้างบนก็ได้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีพวกนี้ค่ะมันทำให้เราสะดวกสบายขึ้นนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเวลาเรานอนเนี่ยห้ามมีเครื่องไฟฟ้าหรือแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยห้ามนะคะแต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีแอร์พิเศษที่ติดตรงกลางเลยแล้วก็ไปได้4มุมเลยซึ่งเป็นอันนั้นอ่ะก็จะไม่จำเป็นต้องแก้ห่วงจุ้ยไม่ต้องแบบหมุนหัวเตียงเอาไงดีวะนะคะอันนี้ก็คืออีก1อันแล้วก็ประตูนะคะกลัวกันนักประตูตรงกันนู่นนั่นนี่เดี๋ยวนี้ก็มีอลูมิเนียมมีอะไรที่เป็นประตูสไลด์นะคะอันนั้นก็คือไม่มีประตูคือสามารถทำได้คือต้องบอกว่าแก้ห่วงจุ้ยได้มันทั้งเพิ่มความสะดวกสบายให้เรา มันทั้งแก้ห่วงจุ้ยให้เราได้คือเราคอนเซิร์นเรื่องห่วงจุ้ยไงว่าโอ๊ยมันจะผิดหลักไหมมันจะทำให้เกิดส่งผลไหมพอมีพวกนี้ค่ะมันก็ผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือว่าสามารถแบบเขาเรียกว่าอะไรหลบหลีกอะไรอย่างนี้ได้อีกอันนึงที่อยากจะบอกนะคะก็คือตู้หรือไฟนะคะตอนนี้พี่อ๋อต้องบอกว่ากระจกยังคงทำงานเหมือนเดิมนะคะก็คือไม่สามารถวางไว้ปลายเตียงกับเหนือหัวได้แต่ไฟสมัยก่อนเนี่ยพี่อ๋อบอกได้เลยว่าคุณห้ามมีไฟอยู่เหนือหัวถ้าคุณมีไฟเนี่ยสมองคุณจะทำงานตลอดเวลาเพราะความร้อนมันจะมีโคมไฟแต่เดี๋ยวนี้ค่ะเขามีไฟรูปแบบใหม่ที่มันไม่สะสมความร้อนมันไม่กระจายความร้อนจริงๆแล้วถ้าเรารู้วิธีใช้อะค่ะมันไม่ได้เลวร้ายระดับนั้นณวันนี้นะคะหมายถึงห่วงจุ้ยมันแก้ง่ายขึ้นมันไม่ได้ว่าเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มี2ด้านก็ต้องระวังกันด้วยว่าถ้าเอาไปใช้แล้วใช้ถูกใช้ผิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์นะคุยกันได้แต่ว่าเรื่องตำแหน่งนะคะก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะตำแหน่งไม่เปลี่ยนเรื่องตำแหน่งเนี่ยต้องเป็นลูกศิษย์จริงๆถึงจะเรียนรู้ได้แบบละเอียดต่อให้พี่อ๋อสมมติว่าถ้าพี่อ๋อเป็นผู้ชายแต่งงานกับกัสนอนเตียงเดียวกันห่วงจุ้ยก็ไม่เหมือนกันยังไงก็ต้องมานั่งดูเป็นรายละเอียดทีนี้ถ้าอยากดูรายละเอียดจริงๆก็ต้องเรียนค่ะเราก็มีคอร์สออนไลน์ใช่คอร์สออนไลน์นี่คือมีหลายคนถามว่าต้องเรียนกี่โมงคะน้องกันเลยก็จะบอกว่าสะดวกเมื่อไหร่ก็เรียนเมื่อนั้นเลยค่ะอยากเรียนกี่รอบก็เรียนเลยค่ะเพราะมันเรียนกับย้อนหลังมันไม่ได้เรียนกับเราเรียนกับพวกเราไม่ได้แต่เป็นพวกเราในวิดีโอในเทปอะไรอย่างนี้นะคะก็ฝากไว้แล้วก็ถ้าอยากให้เราทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์นะคะแล้วก็บอกให้พวกเราแนะนำพวกเราก็ได้ว่าอยากให้เราพูดเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ใครอยากติดตามนะคะแนะนำให้เข้าไป Facebook นะคะอ๋อ Diary ค่ะในนั้นก็จะมีการไลฟ์นะคะมีการพูดคุยกันนะคะบอกเล่าข่าวสารที่ละเอียดกว่านะคะ